เราอ่านนิยายกันไปทำไมนิยายมันก็เป็นแค่เรื่องแต่งอะหรือจริงๆแล้วมันสะท้อนอะไรบางอย่างในใจเรากันแน่วันนี้ก็เลยอยากเอาข้อมูลจากฝั่งผู้เขียนมาเล่าถึงเหตุผล5ข้อที่ทำให้เราอ่านนิยายค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่ที่ช่อง The Bookmark Story นะคะที่เมื่อกี้พลอยพูดถึงว่าเป็นข้อมูลจากทางฝั่งผู้เขียนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าตัวพลอยเองผ่านตัวไปเป็นผู้เขียนแล้วนะคะแต่ว่าเป็นข้อมูลที่เราได้มาจากการเข้าร่วมกิจกรรมอ่าน Academy by 13357ค่ะก็คุณเบสที่เป็นเจ้าของผลงานโอปติกะอัมพรางกษัตริย์อังคารนะคะแล้วก็อีกหลาย10เล่มเลยนะคะก็ได้มาแชร์ในฝั่งของผู้เขียนว่ากว่าที่จะได้หนังสือนิยายออกมาแต่ละเล่มเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการคิดในเรื่องอะไรมาบ้างแล้วสิ่งเหล่านั้นแหละพลอยคิดว่ามันเป็นเหตุผลที่ทำให้เราอะในฐานะผู้อ่านเนาะรู้สึกว่าการอ่านนิยายเนี่ยมันจอยโอเคมาเริ่มกันที่เหตุผลแรกเลยค่ะเหตุผลแรกเนี่ยเรารู้สึกว่าเวลาที่มีคนถามเนอะว่าเฮ้ยแบบทำไมเราถึงอ่านนิยายทั้งที่มันเป็นเรื่องแต่งอะเหตุผลแรกๆเลยที่มันจะถูกพูดออกมาก็คือว่ามันสนุกไงแต่จริงๆแล้วว่าไอ้คำว่าสนุกอะค่ะมันหมายความถึงอะไรกันแน่คำว่าสนุกอะมันคือการที่เราอะมีอารมณ์ความรู้สึกร่วมการที่เรามี emotional connection กับเนื้อเรื่องที่กำลังเล่าอยู่ในหนังสือซึ่งหนังสืออะมันก็คือเป็นรูปแบบหนึ่งของงานศิลปะเนาะงานศิลปะมันคืองานที่ทำให้เราอะมีการสั่นสะเทือนทางอารมณ์ความรู้สึกมันเป็นงานที่สามารถสร้างความรู้สึกร่วมได้ซึ่งอารมณ์ความรู้สึกร่วมเนี่ยแหละไม่ว่ามันจะเป็นงานสืบสวนสอบสวนงานดราม่างานแฟนตาซีงานโรแมนต์อะไรก็แล้วแต่มันมักจะให้ความรู้สึกอะไรบางอย่างเสมอโดยที่นักเขียนเนี่ยเขาก็มักจะมีการวางเอาไว้เลยตั้งแต่ต้นเรื่องค่ะว่าสิ่งที่เขากำลังจะเขียนออกมาเนี่ยเขาตั้งใจอยากจะให้ผู้อ่านน่ะได้รับความรู้สึกแบบไหนมันก็เลยจะออกมาในรูปแบบของว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือสืบสวนสอบสวนจะเป็นดราม่านะจะเป็นแฟนตาซีเป็นไซไฟเป็นโรแมนต์หรือว่าเป็นอะไรซึ่งแต่ละหมวดอ่ะมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันไปเนาะแล้วนอกเหนือจากการกำหนดดิเรกชันหลักๆอันนี้แล้วเนี่ยค่ะสิ่งสำคัญที่ทำให้นิยายอ่ะมันสนุกมันจะไม่เหมือนกับการที่เราอ่านตำราเรียนใช่ไหมมันจะไม่เหมือนกับการที่เราอ่านนอนฟิกชันใช่ไหมคะการอ่านเรื่องแต่งเนี่ยมันสนุกเพราะว่ามันมีพล็อตค่ะพล็อตเนี่ยมันคือการที่เขาวางโครงสร้างเรื่องให้มันมี3องค์หรือว่าที่เรียกว่า three act structure 3องค์เนี้ยมันก็จะประกอบไปด้วยแบบองค์แรกที่มันเป็นการปูเรื่องเนาะให้เราอินให้เราเข้าใจกับแบ็คกราวด์ของเรื่องให้เราผูกพันกับ ordinary worldส่วนองค์ที่2เนี่ยมันจะเริ่มทำให้เราเห็นปัญหาและเป็นจุดกลางเรื่องที่จะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นเร้าใจไปกับเรื่องราวของหนังสือแล้วพอองค์ที่3เนี่ยมันก็จะเข้าสู่จุดที่มันใกล้กับไคลแม็กซ์แล้วจุดที่แบบมันเกิดการคลี่คลายปมหลักของเรื่องนะคะซึ่งไอตัว three act structure plot นี้เองเนี่ยมันก็อาจจะมีการวางทับกันกับHero's Journey ถ้าเกิดว่าใครเคยได้ยิน Hero's Journey เนาะมันคือการเดินทางของ Heroes แล้วมันก็จะสามารถไล่ไปบนโครงสร้างของ Three Act Structure อันนี้ได้ด้วยเหมือนกันมันจะทำให้เราเข้าใจถึงบริบทแบบพื้นฐานปกติก่อนจนกระทั่งมี calling อะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวละครหลักจะต้องปฏิเสธฉุดรั้งตอบสนองมีเมนทอร์เข้ามาที่จะช่วยทำให้ตอบรับกับภารกิจอะไรอย่างนี้แล้วก็ฝ่าฟันภารกิจไปเรื่อยจนสามารถแบบคลี่คลายปัญหาได้ในที่สุดทีเนี้ยพออยากรู้สึกว่าไอความที่มันมีพล็อตมี three act structure มี hero's journey เนี่ยค่ะมันทำให้แบบหนังสือที่มันเป็นนิยายมันสนุกและที่สำคัญคือพออยากกำลังอ่านเล่มนี้อยู่แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันสนุกจังวะแล้วมันแบบมันสนุกแล้วสนุกอีกสนุกไปตลอดเรื่องเลยอันนี้ยังอ่านไม่จบนะแต่ก็ได้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะคะก็คือเล่มเนี้ยThe Poppy War ของ R.F. ควงนะคะสงครามดอกฝิ่นเป็นแฟนตาซีที่มันอ้างอิงถึงแบบประวัติศาสตร์จีนแล้วก็ที่เราบอกว่ามันสนุกเพราะว่าโอเคในเส้นเรื่องหลักมันมองเห็นโครงสร้างว่าแบบโอเคนี่คือองค์1องค์2นะอ่านอยู่ถึงประมาณองค์2ทีเนี้ยในแต่ละองค์มันเหมือนมีthree act structure อยู่ในแต่ละองค์ด้วยในองค์แรกมันเป็นการปูพื้นถึงเรื่องแบบ ordinary world ใช่ไหมแต่พอเข้าสู่องค์ที่2เราก็จะรู้สึกว่าเราลูปเหมือนเดิมเราแบบรู้สึกเข้าสู่ ordinary world อันที่2แล้วก็กำลังจะลุ้นว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปปัญหาที่กำลังจะเข้ามามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วในแต่ละองค์
มันมี Hero's Journey ที่เราก็จะพยายามลุ้นไปกับตัวละครหลักว่าแบบเขาจะผ่านไปยังไงในทุกๆแบบในทุกๆองค์เลยอะมันเลยแบบเหมือนไม่ได้มีแค่ Three Act Structure อันใหญ่อันเดียวไม่ได้มีแค่ Hero's Journey อันใหญ่อันเดียวแต่ว่ามันมีซ้อนในซ้อนอยู่มันก็เลยทำให้แบบเรารู้สึกว่าเล่มเนี้ยมันเป็นเล่มที่สนุกมากสำหรับพลอยนะคะก็น่าจะเป็นเหตุผลนี้ด้วยความที่มันมีตัวละครหลักที่เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเป็นนางเอกอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราพยายามจะลุ้นไปด้วยว่าแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยว่าไอ้ตัวละครเนี้ยมันแบบมันเป็นยังไงมันจะมีแบบการตัดสินใจอะไรยังไงซึ่งอันเนี้ยก็คือจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่นักเขียนเขาก็จะพยายามตั้งใจเขียนเอาไว้ออกแบบเอาไว้ก็คือพาร์ทของคาแรคเตอร์ค่ะคาแรคเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าตัวละครใดแต่มันคือสิ่งที่ตัวละครน่ะตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่อสถานการณ์เหมือนเป็นสิ่งที่แสดงออกว่าตัวละครนั้นเป็นคนยังไงประมาณนั้นแหละโดยที่การออกแบบคาแรคเตอร์เนี่ยพอเชื่อว่ามันคงมีทฤษฎีเยอะมากเนาะไม่ว่าจะเป็น archetype หรืออะไรก็ตามแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ได้รับข้อมูลมาละกันค่ะจากในเวิร์กช็อปอ่าน Academy เนี่ยก็คือเรื่องของเป้าหมายของตัวละคร motivation ของตัวละครแล้วก็ conflict ของตัวละคร3สิ่งนี้มันทำให้ตัวละครน่ะมีความเป็นมนุษย์แล้วก็ทำให้เรารู้สึกมีจุดร่วมมีความสนุกเกิดขึ้นซึ่งเป้าหมายของตัวละครเนี่ยมันอาจจะมีแรง drive เนาะหรือมี motivation อะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวละครน่ะมีความต้องการขึ้นมาโดยที่ตัวละครเนี่ยก็จะมีความต้องการใน2เลเยอร์นะคะเหมือนคนเลยเหมือนมนุษย์ทั่วไปเหมือนตัวเราเองนี่แหละที่เราอาจจะมีความต้องการที่เรียกว่า character want อันนี้เรารู้ตัวว่าเราต้องการอะไรแต่มันจะมีอีกความต้องการหนึ่งก็คือ character need ที่ตัวละครอาจจะรู้ตัวหรืออาจจะไม่รู้ตัวก็ได้แต่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ตัวละครต้องการจริงๆคือบางทีมันอาจจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาเพื่อเป็น calling ให้ตัวละครนั้นต้องแบบตอบรับภารกิจใช่ป่ะแต่ว่าเราก็จะเห็นแรงต้านเพราะว่าตัวละครนั้นอาจจะรู้สึกว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการสิ่งที่ฉันต้องการคือ wantแต่จริงๆแล้วว่าสุดท้ายไม่ว่าจะมีแรงต้านมากแค่ไหนมันก็จะเรียกร้องให้ตัวละครนั้นออกไปทำภารกิจอยู่ดีนั่นก็คือเป็น character need นั่นเองนะคะส่วนอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญของ character ก็คือ conflict ค่ะคือถ้าเกิดว่าตัวละครไม่มี conflict เนี่ยเรื่องมันจะค่อนข้างแบนมากแล้วมันก็จะแบบเรื่อยๆเปื่อยๆเหมือนแบบเราดู rock ที่เป็นแค่ slice of life ที่แบบไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นเหมือนแบบเป็น one day with me อะไรอย่างเงี้ยที่กินข้าวเช้ากินกาแฟทำงานบ้านแล้วก็จบแต่คอนฟลิกต์เนี่ยมันจะทำให้คนที่เป็นผู้อ่านอย่างเราเนี่ยเกิดความรู้สึกสนุกมันจะเกิดอารมณ์ที่แบบวางไม่ลงไม่อยากวางเพราะว่ามันมีไดเรคชันแล้วมันแบบมันรู้ว่าจะอ่านไปเพื่อลุ้นอะไรเราจะไม่เบื่อมันจะมีบางเรื่องแหละที่แบบเราอ่านไปแล้วก็รู้สึกว่ามันจะสนุกตอนไหนหรือว่าแบบฉันพร้อมจะปล่อยจอยจากมันได้ทุกเมื่ออะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดจากจุดนี้นะคะที่ตัวคาแรคเตอร์เองเนี่ยไม่มีคอนฟลิกต์เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนาะไอ้ข้อมูลที่เราได้รับรู้มาจากฝั่งของผู้เขียนเนี่ยเรื่องพล็อตเรื่องของการออกแบบคาแรคเตอร์อะไรเงี้ยค่ะมันเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจแล้วก็สิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้มันเกิดความสนุกหรือมันเกิด emotional connection เกิดขึ้นและที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่เราอ่านนิยายมันจะมีความรู้สึกเกิดขึ้นใช่ไหมคะแบบเรารู้สึกร่วมเนาะซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ใช่ความรู้สึกที่เราสามารถรู้สึกได้ในชีวิตประจำวันทั่วไปของเราเพราะฉะนั้นมันเป็นการดีมากที่เราจะได้ฝึกฝนที่จะรับรู้ความรู้สึกคือพอเราเปิดใจเนาะแล้วเราอินไปกับเรื่องราวเราอินไปกับตัวละครอย่างเงี้ยค่ะพอเราเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างขึ้นมามันมีบริบทในหนังสือมันมีตัวหนังสือแล้วมันก็ได้เห็นไดเรคชันของตัวละครว่าเฮ้ยเขารับมือกับมันยังไงสิ่งนี้มันคือความรู้สึกอะไรมันช่วยฝึกฝนเราในเรื่องนี้ในเรื่องของการมองเห็นความรู้สึกการรับรู้ความรู้สึกแล้วก็บางทีมันอาจจะได้การจัดการความรู้สึกอะไรบางอย่างอย่างวันนี้เพิ่งได้จากเล่มนี้นะคะก็คือว่าฉากบรรยายในการรบทำให้เรารู้สึกกลัวไปพร้อมๆกันกับตัวละครแล้วเราก็ได้มองเห็นว่าโอเคสิ่งที่นักเขียนพยายามจะใส่เข้ามาบอกว่าความกลัวมันก็คือ human instinct เป็นสัญชาตญาณอย่างหนึ่งของมนุษย์ที่เราสามารถใช้สิ่งนี้เพื่อ
ให้เรามีชีวิตรอดได้สามารถแบบผลักเราให้ไปอยู่ใน survival mode ได้แต่ว่าถ้าในแง่มุมของเลเวลที่ไม่ใช่แค่การเอาชีวิตรอดล่ะเป็นเลเวลที่เรามีการคิดวิเคราะห์มีการใส่ strategy อะไรบางอย่างเข้าไปมันคือการเชื่ออย่างหมดใจในความหวังอะไรบางอย่างการมีความหวังและเชื่อในสิ่งนั้นมันจะทำให้เราสามารถที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวได้แล้วก็ผ่านมันไปได้อย่างดีขึ้นประมาณนี้อันเนี้ยก็คือเป็นแบบเหมือนแบบความรู้สึกที่เราอาจจะไม่ได้สามารถกลัวการแบบถูกเข็นฆ่าในสนามรบได้ในชีวิตประจำวันแต่ว่ามันทำให้เราได้เข้าถึงความรู้สึกกลัวแล้วก็ได้มองเห็นว่าโอเคมันสามารถเข้าใจได้แบบนี้นะแล้วก็จัดการกับความรู้สึกนั้นเผชิญหน้ากับความรู้สึกนั้นได้แบบนี้นะถือเป็นเรื่องที่ดีในการที่จะได้ฝึกฝนการรับรู้ความรู้สึกและอารมณ์ของตัวเองนะคะเหตุผลที่2ก็คือเรื่องของการเรียนรู้ค่ะคือถ้าเกิดว่าเป็นสายที่โตมากับ non fiction เนาะหนังสือจิตวิทยาพัฒนาตัวเองหนังสือธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหนังสือแบบใดๆที่เป็นไม่ใช่เรื่องแต่งเราก็จะรู้สึกว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้อะไรบางอย่างและหลายๆอย่างได้เลยจากหนังสือก็คืออ่านจบแล้วสามารถเอาไปใช้ได้จริงเลยในชีวิตประจำวันเขาจะออฟเฟอร์ทั้งทฤษฎีทั้งเฟรมเวิร์กมีแบ็กอัพในเรื่องของงานวิจัยให้เราแบบหยิบไปใช้ได้เลยอันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเวลาที่เราอ่าน non fiction ใช่ไหมคะแต่ว่าการอ่าน fiction เนี่ยนิยายมันคือ narrative เป็นเรื่องเล่าที่มีอะไรอยากบอกมีอะไรอยากสื่อสารแต่เขาจะไม่พูดตรงๆและเนี่ยแหละมันคือเสน่ห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่อ่าน non fiction เป็นหลักแล้วได้อ่านฟิกชันมันจะรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่เราจะต้องพยายามหาเรื่องที่จะเรียนรู้เองนะเขาจะไม่บอกตรงๆนะเราจะพยายามมองหาว่าแล้วตรงเนี้ยเรื่องเนี้ยเราน่าจะได้เรียนรู้อะไรแล้วเราสามารถที่จะเอาอะไรไปใช้ในชีวิตเราได้บ้างมันคือเสน่ห์อย่างหนึ่งจากการอ่านนิยายเนาะก็คือการได้เรียนรู้อะไรบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกมาตรงๆซึ่งสิ่งนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่นักเขียนเขาตั้งใจจะใส่เข้าไปนะมันเรียกว่าธีมมันเหมือนเป็นประโยคอะไรสักประโยคหนึ่งที่เป็นแก่นของเรื่องว่าฉันอยากจะบอกเมสเสจเรื่องนี้กับคนอ่านคือที่เขาไม่บอกตรงๆเหมือนเวลาที่เราอ่าน non fiction เพราะว่าการบอกตรงๆมันอาจจะไม่เห็นภาพแล้วเราก็อาจจะไม่เชื่อเนาะเราอาจจะแบบปล่อยผ่านมันไปอะไรเงี้ยแต่ว่าการเล่าออกมาในรูปแบบของนิยายมันได้ทั้งภาพอารมณ์ความรู้สึกร่วมเพราะฉะนั้นเราก็จะจำแล้วก็จะเข้าใจกับมันมากกว่าอย่างพอยกตัวอย่างอันนี้ค่ะก็คือตอนที่พลอยอ่านไวท์เบิร์ดเนี่ยมันมีข้อคิดละกัน มันมีสิ่งที่เรียนรู้ได้เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความเมตตาความใจดีว่าความเมตตาความใจดีเล็กๆน้อยๆของเรามันอาจจะเป็นทั้งหมดของชีวิตคนคนหนึ่งเลยก็ได้นะคือถ้าพูดแค่นี้แล้วบอกว่าเพราะฉะนั้นทุกคนจงมีความใจดีมีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะเราก็จะอย่างงี้ใช่ปะอาจจะแบบแค่ได้ยินแต่ไม่ได้ฟังแล้วก็แบบทะลุหูซ้ายหูขวาผ่านไปอะไรเงี้ยแต่พอมันมาถูกเล่าเรื่องนี้ผ่านชีวิตของเด็กสาวคนหนึ่งที่เป็นชาวยิวแล้วเขาก็อยู่ในช่วงที่แบบถูกยิวถูกกวาดล้างแล้วต้องถูกไล่ล่าตอนที่แบบกำลังเรียนหนังสืออยู่ในโรงเรียนต้องหนีออกจากโรงเรียนหนีออกจากแบบห่างไกลออกจากอ้อมอกของพ่อแม่พัดภาคกับพ่อแม่แล้วก็หนีหัวซุกหัวซุนเพื่อเอาชีวิตรอดจนสุดท้ายแบบได้เพื่อนและครอบครัวของเพื่อนที่มีความใจดีเมตตากับเขาช่วยชีวิตให้เขาได้สามารถแบบหลบซ่อนแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปจนกระทั่งสุดท้ายได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งนึงเฮ้ยเราจะเห็นว่าแบบไอสิ่งที่เพื่อนและครอบครัวของเพื่อนมอบให้ไอ้แค่ความใจดีความเมตตาเหล่านั้นมันคือทั้งหมดของชีวิตของคนคนหนึ่งได้เลยแล้วมันมีผลต่อการแบบดำรงอยู่ต่อไปของเขาสิ่งเนี้ยพอมันแบบมันกระแทกใจ พอมันเข้าไปในอารมณ์ความรู้สึกของคนอ่านเนาะมันก็ทำให้เราได้เข้าใจแล้วก็ได้มองเห็นความสำคัญของมันจริงๆอะไรเงี้ยนั่นแหละค่ะอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของการเรียนรู้จากการอ่านนิยายเหตุผลที่3ซึ่งเป็นเหตุผลหลักในการอ่านนิยายของเราเลยก็คือการอ่านนิยายมันทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นแปลกไหมมันไม่ได้
มันเป็นเรื่องแต่งเนาะแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องของเราด้วยแต่ว่ามันสามารถทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นได้พอแบ่งเป็น2พาร์ทละกันสำหรับเหตุผลเรื่องนี้นะคะอันแรกก็คือความที่เรารู้สึกแบบ relate เรารู้สึกมี relevancy กับตัวละครใดตัวละครหนึ่งในนิยายมากๆจนบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะนี่มันเอาเรื่องฉันเอามาเล่าหรือเปล่านะฉันคือตัวละครนี้หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยจุดร่วมตรงนั้นแหละมันทำให้พอเรา relate แล้วอะแล้วเราได้มองเห็นเหมือนได้มองเห็นชีวิตตัวเองผ่านสายตาของบุคคลที่3เพราะเรากำลังอ่านหนังสือเล่มนั้นอยู่เนาะแล้วเหมือนเรามองเห็นตัวเองที่อยู่ในหนังสือใช่ปะมันก็จะทำให้เราแบบเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ได้ง่ายขึ้นคือเหมือนเรามองเรื่องราวเหล่านั้นด้วยสายตาของคนอื่นแล้วมันก็จะมีระยะห่างมากขึ้นเหมือนได้ถอยตัวเองออกมาจากสถานการณ์การเป็นคนนั้นๆนะคะคือว่าง่ายๆอ่ะพอมันเป็นเรื่องของคนอื่นอ่ะเรามักจะเก่งเสมอใช่ปะเหมือนเวลาเพื่อนมาปรึกษาเราอ่ะเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะกับเรื่องที่เราเจอเราอาจจะให้คำปรึกษากับเพื่อนได้ดีกว่าเวลาที่เราเจอเรื่องนั้นเองอะไรประมาณนี้แหละคอนเซปต์มันประมาณนั้นอย่างแบบมีหนังสือเล่มนึงอ่ะมันทำให้พลอยเองก็ได้รู้จักตัวเองมากขึ้นเล่มเนี้ยค่ะ0 ปีอเมริกาเรารู้จักตัวเองมากขึ้นในแง่มุมของตัวละครที่มีความรู้สึกเกลียดตัวเองตอนนั้นอ่ะที่เรารู้สึกว่าเรารีเลทมากๆเพราะว่าความรู้สึกที่ถูกถ่ายทอดออกมาของตัวละครนั้นน่ะมันเป็นความรู้สึกเดียวกับที่เรารู้สึกเลยแล้วเราก็เลยทำความเข้าใจว่าอ๋อสิ่งนี้เองเหรอคือการที่เราอะไม่ชอบตัวเองมีบางส่วนของตัวเราที่เราไม่อยากจะยอมรับมีบางส่วนของตัวเราที่เรารู้สึกว่าแบบเราเกลียดอะเราไม่อยากจะมีมันอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราได้รู้จักแล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นในมุมนี้แล้วก็ต่อเนื่องไปคือทำให้เราสามารถจัดการกับมันต่อได้เนาะเพราะว่าเราจะเติบโตไม่ได้เลยถ้าเราไม่รู้จักตัวเองใช่ป่ะคือขั้นตอนของการเติบโตอ่ะมันต้องรู้ว่าเราจะเติบโตจากจุดไหนอ่ะถ้าเราไม่รู้เราก็ยอมรับมันไม่ได้แล้วเราก็ก้าวต่อไปไม่ได้เพราะฉะนั้นการรู้จักตัวเองคือขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดในการที่จะเติบโตต่อไปอันนี้ก็เลยเป็นแบบเหตุผลหลักมากๆของการอ่านนิยายและทำให้เรายังคงเอนจอยกับการอ่านนิยายอีกส่วนหนึ่งของการอ่านแล้วทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นก็คือนิยายอาจจะมีบทบาทในการ reflection ค่ะในการสะท้อนอะไรบางอย่างในตัวเราออกมาคือล่าสุดพออ่านเล่มนี้จบไปแล้วก็เพิ่งจะรีวิวนะคะก็คือโซ่ดอกไม้แห่งความลับกับบุคคลปริศนาจริงๆมันดูเป็นหนังสือที่มีความมิสทรีอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าเรื่องราวของหนังสืออ่ะมันมีสิ่งหนึ่งที่กลับมาให้เราได้ถามตัวเองเป็นคำถามที่สำคัญกับครีเอเตอร์หรือคนที่เป็นศิลปินมากๆก็คือว่าเราอะสร้างผลงานออกไปเนี่ยเราต้องการให้โลกจดจำชื่อเราไหมต้องการให้โลกจำเราได้ไหมหรือว่าที่เราทำผลงานออกไปเราคิดว่ามันมีประโยชน์กับโลกใบนี้มันมีประโยชน์กับใครบางคนเนี่ยเราแค่อยากให้โลกจำสิ่งนั้นสิ่งที่เราทำเอาไว้ให้กับโลกใบนี้ให้กับใครบางคนมันก็เป็นคำถามที่ทำให้เรากลับมานั่งคิดกับตัวเองว่าแล้วเราเองอ่ะมี attitude แบบไหนมีทัศนคติแบบไหนเพราะว่ามันก็มีผลมากๆต่อการทำงานเนาะให้มันสร้างสรรค์ผลงานออกมาแน่นอนว่าปลายทางมันอาจจะได้ผลงานออกมาเหมือนกันแต่ว่าระหว่างทางอ่ะมันจะมีไวบ์ที่ไม่เหมือนกันแน่ๆนี่แหละค่ะก็เลยคิดว่าก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้นิยายอ่ะเหมือนเป็น reflection tool สำหรับเราด้วยเหมือนกันแต่เวลาที่เรากลับมา reflect กับตัวเองแล้วเนี่ยเราเห็นความคิดเห็นความเชื่อเห็นทัศนคติของเราแล้วอ่ะเราก็ต้องพยายามที่จะไม่ judge ตัวเองด้วยนะคะแค่มองเห็นแล้วก็รับรู้ว่าโอเคฉันมีความคิดแบบนี้ฉันมีความเชื่อแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำความรู้จักมันด้วยใจจริงเท่านั้นเองเหตุผลที่4นะคะก็คือเรื่องของการที่ทำให้เราอะนอกจากเราจะรู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วใช่ปะมันจะทำให้เรามีความรู้สึกเข้าอกเข้าใจคนอื่นมากขึ้นค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่พลอยอะเคยทำคลิปไปแล้วเมื่อปี2 ปีก่อนแล้วก็ยังรู้สึกว่าการอ่านนิยายอะมันยังคงสร้างเอมพัตตีให้กับเรามากขึ้นเรื่อยๆจริงๆยังคงยืนยันในเหตุผลนี้อยู่เพราะว่านิยายอ่ะมันเป็นเรื่องแต่งใช่ไหมบางทีเราอาจจะรีเลทกับตัวละครแต่มันก็มีมากมายนักที่เราไม่ได้เหมือนกับตัวละครดังนั้นมันก็เป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้เราเนี่ยลองเอาเท้าเราไปใส่ในรองเท้าของคนอื่นลองเอาหมวกของเขามาสวมที่หัวของเราดู
การได้ลองเป็นคนอื่นอะเป็นคนที่ถ้าดูแค่พฤติกรรมที่เขาทำแอคชั่นที่เขาทำในชีวิตจริงเราอาจจะไม่เก็ตว่าทำไมถึงทำแบบนั้นนะแต่ว่าการได้ลองปลอมตัวเข้าไปเป็นตัวละครตัวนั้นในหนังสือนิยายอะค่ะมันก็จะทำให้เราได้เข้าถึงความคิดความเชื่อแบ็คกราวด์การถูกเลี้ยงดูการเติบโตมาอะไรอย่างเงี้ยของตัวละครตัวนั้นเราก็จะเข้าใจถึงเบื้องลึกเบื้องหลังมากขึ้นแล้วเราก็จะตัดสินคนอื่นน้อยลงเพราะว่าพอเราแบบเหมือนเอาหมวกของเขามาสวมที่หัวของเราอะเราก็จะรู้สึกว่าอ๋อเขาคิดแบบนี้เองสินะเขาตัดสินใจแบบนี้เพราะว่าเขาเชื่อแบบนี้เนาะหรือว่าพอเขาถูกเลี้ยงดูมาแบบนี้เขาเติบโตมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆในการที่จะทำให้เราอะได้ไปเข้าใจคนอื่นคือบางทีถ้าสมมติว่าเราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเรามีคนบางคนเนาะที่เราอยากจะเข้าใจคาแรคเตอร์นี้มากขึ้นน่ะเราก็สามารถจะศึกษาจากตัวละครก็ได้นะศึกษาจากการอ่านนิยายลองหานิยายที่มันมีตัวละครหลักที่มีบุคลิกหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่เราอยากจะศึกษาดูอย่างเช่นแบบเฮ้ยสมมติว่าเราอยากจะเข้าใจคนที่ต้องการยอมรับจากสังคมมากๆเราอาจจะหานิยายบางเรื่องที่ตัวละครหลักอะชีวิตถูก drive ด้วยสิ่งนี้เราก็จะได้มองเห็นเบื้องหลังของเขาแบ็คกราวด์ของเขาแฟกเตอร์ที่สำคัญในการตัดสินใจอะไรเงี้ยเพื่อที่จะนำมาทำความเข้าใจคนในชีวิตจริงของเราได้แล้วพอเชื่อว่าถ้าเปิดใจในการที่จะไปลองสวมรองเท้าของเขาอะเราจะตัดสินคนคนนั้นน้อยลงสุดท้ายนะคะมันคือเหตุผลในเรื่องของการเยียวยาและเติบโตเหตุผลหนึ่งของการอ่านนิยายมันคือช่วยทำให้เราเยียวยาอะไรบางอย่างเติบโตจากอะไรบางอย่างคือการอ่านเรื่องแต่งเนาะแม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยแต่ว่ามันก็ทำให้เราเกิดความรู้สึกร่วมใช่ไหมคะเรียนรู้ที่จะแบบรับรู้ถึงความรู้สึกเหล่านั้นเรียนรู้จากธีมที่ผู้เขียนพยายามจะสื่อเอามาผูกโยงกับเรื่องของตัวเองได้มากขึ้นเอาไปทำความเข้าใจเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นยอมรับคนอื่นได้มากขึ้นซึ่งถ้าเราเวิร์กต่อในเรื่องทั้งหมดที่พูดมาค่ะบางทีมันก็ทำให้เราสามารถที่จะเยียวยาปมบางปมในใจได้ก้าวข้ามผ่านมันได้รวมไปถึงปลดล็อกแล้วก็เติบโตต่อไปจากจุดที่เคยเหนี่ยวรั้งเราเอาไว้ได้อย่างตอนที่พลอยอ่านเล่มนี้ใช่ไหมแล้วมันทำให้เรารู้จักกับเรื่องของความรู้สึกหรือปมการเกลียดตัวเองในตัวเราอะไรเงี้ยที่มีกับตัวเองแล้วเราได้แบบยอมรับมันได้เวิร์กต่อด้วยการพยายามกลับไปเยียวยาที่จุดเริ่มต้นมันก็ทำให้เราปลดล็อกเรื่องนี้ได้แล้วก็เติบโต move on จากเรื่องนี้ได้ทำให้เราก็รู้สึกว่าเหมือนเรากลายเป็นคนที่อบอุ่นกับตัวเองมากขึ้นใจดีกับตัวเองมากขึ้นมันไม่เกินจริงเลยจริงๆแล้วพอแบบมันอันล็อกในเรื่องเนี้ยค่ะนอกจากผลกระทบที่มันมาถึงตัวเองแล้วอะมันเหมือนมันก็มีพลังงานของความอบอุ่นแบบเนี้ยส่งให้กับคนรอบข้างเราด้วยอย่างน้อยๆก็คือคนที่แบบใกล้ชิดกับเราจริงๆก็จะรู้สึกได้ว่าพลอยมีรังสีของความแบบอบอุ่นใจดีมากขึ้นแล้วก็ตอนนี้พลอยได้อ่านเล่มนี้ BBO Therapy ค่ะมันก็เลยทำให้เข้าใจว่าการอ่านมันมีพลังในการเยียวยาจริงๆคืออันเนี้ยเขาก็ไม่ได้พูดถึงแค่ฟิกชันหรอกมันรวมไปถึงแบบนอนฟิกชันหรือว่าเมมัวอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะแต่ว่าหลักๆแล้วอ่ะการบำบัดการเยียวยาคนที่มีปัญหาหรือว่ามีปมในจิตใจเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ด้วยการอ่านด้วยมันเหมือนเราไปเจอเทอราพิสต์แต่ว่าเป็นเทอราพิสต์ที่จ่ายยาด้วยการอ่านจ่ายยาด้วยหนังสือแล้วก็มานั่งคุยกันว่ามันมีเรื่องอะไรที่รีเลทมันทำให้เรารู้สึกอะไรแล้วอะไรที่ทริกเกอร์แล้วเราจะ move on ยังไงอะไรอย่างเงี้ยการอ่านนิยายก็เลยเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยบำบัดจิตใจเราด้วยเหมือนกันทีนี้สำหรับคนที่แบบยังไม่อินกับการอ่านนิยายเนาะพูดมาสักขนาดนี้แล้วยังจะมีคนไม่อินอยู่ไหมแต่ว่าเริ่มสนใจก็อาจจะลองดูหนังสือประเภทแบบเมมมัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือชีวประวัติของคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความใกล้เคียงกับนิยายตรงที่ว่าเราอาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกร่วมคือเขาจะต้องมีคาแรคเตอร์ชัดเจนอยู่แล้วแหละเพราะมันพูดถึงชีวประวัติของคนคนหนึ่งเนาะการอ่านเมมัวก็อาจจะช่วยทำให้เราเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นเหมือนกันได้เรียนรู้ที่จะเติบโตจากจุดที่เรารู้สึกว่ามันแบบมันเหนี่ยวรั้งตัวเราเองเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน
ก็สำหรับ5เหตุผลที่บอกเล่ากันมาในวันนี้นะคะก็หวังว่ามันน่าจะได้แบบพอจูงใจให้หลายๆคนเนี่ยเข้าสู่วงการการอ่านนิยายได้บ้างสำหรับใครที่ยังไม่เคยอ่านนิยายหรือว่าไม่อินกับการอ่านนิยายก็อยากจะให้ลองเปิดใจดูอย่างที่บอกถ้าแบบยังรู้สึกว่ายังไม่สามารถเก็ตกับเรื่องแต่งได้อาจจะลองดูพวกเมมัวก่อนก็ได้เสน่ห์ของการที่เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากหนังสือที่มันไม่ใช่นอนฟิกชันน่ะมันคือการค้นหาด้วยตัวเองว่าหนังสือกำลังจะบอกอะไรกับเราส่วนคนที่แบบยังไม่เข้าสู่วงการการอ่านแต่อยากจะเข้าสู่วงการการอ่านนะคะก็คือคุณสามารถเริ่มด้วยแบบนิยายที่อยู่ในช่องที่แบบเป็นความสนใจของคุณได้เลยไม่มากก็น้อยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราสนุกกับการอ่านมากขึ้นเรารักการอ่านมากขึ้นแล้วเดี๋ยวค่อยต่อยอดไปจากสุดนั้นก็ได้นะคะส่วนใครที่เป็นคอนิยายอยู่แล้วเนี่ยก็มาแชร์กันได้นะว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เรายังคงอ่านนิยายอยู่แล้วเรายังคงเป็นแฟนการอ่านนิยายอยู่ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ